ขอเชิญทุกท่านพบกับการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP และ SME ภาคเหนือตอนล่าง1ภายใต้ชื่องาน2แผ่นดินรวมใจไทยเมียนมาระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มิถุนายน 2562 ณ บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตาก ตื่นตาตื่นใจกับผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คัดสรรมาจำหน่ายให้ได้เลือกสรรมากกว่า 150 ร้านค้า ชวนชิมอาหารไทย อาหารพื้นถิ่นจากเพื่อนบ้านให้เลือกซื้อเลือกช็อปกันอย่างจุใจเพลิดเพลินกับความบันเทิงมากมายกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกวันและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังอีกมากมาย 20 มิถุนายน ลำไยไหทองคำซ้อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา 21 มิถุนายน บอยพนมไพรทดได้บ่ทดเวลา2 มิถุนายน อ้ายเตวิทซ้อมเบิ่งไว้เด้อถ้าหากว่าเจออ้ายนั้น23 มิถุนายน กวางจีรพันธ์น้องหักอายหลายเขาเบอร์แรกลายอยากทำอายว่าอายมีเมียไปเธอยังบ่มีน้องสิและ 24 มิถุนายน แซคชุมแพบ่แม่นมาวัดละกะบ่ได้ใจนางหวานแหลงดังกะดักใจนางไว้บ่ได้ความพิเศษยังมีอีกเพียบเพราะงานนี้แจกไม่อั้นแจกไม่ยั้งยิ่งช็อปมากยิ่งลุ้นเยอะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอาทิเช่นตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวและร่วมรุ้นรางวัลใหญ่ทองคำหนัก1 สลึงทุกวันมาร่วมช็อปร่วมลุ้นร่วมชมกันให้เต็มที่กับงาน2แผ่นดินรวมใจไทยเมียนมานะครับ